ฮัลโหลตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่กลางทะเลอยู่ที่หมู่เกาะอดังลาวีนะครับแล้วเราจะไปอีกหลายที่มากมายทริปนี้นะครับเป็นทริปแรกที่พวกเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาดำดิ่งสู่ท้องทะเลกันมาดูว่าข้างใต้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างใช่ค่ะทริปนี้นะคะก็จะเป็น5 วัน 4 คืนที่พวกเราเนี่ยนอนบนเรือตลอดเวลาแต่ว่าทริปนี้นะครับพวกเราไม่ได้มาแค่2 คนเรามีแขกพิเศษแล้วก็เพื่อนๆร่วมทริปที่น่าสนใจอีกหลายคนใช่ค่ะถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครเนี่ยก็ต้องรอดูด้วยนะอย่าข้ามไปไหนฉะนั้นทริปนี้นะครับเป็นทริปที่ทุกคนเนี่ยพลาดไม่ได้จะต้องดูคลิปนี้จนจบนะครับเพราะว่ารับรองว่าบรรยากาศแล้วก็ภาพใต้น้ำเนี่ยมีอะไรที่มันน่าสนใจมากมายเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศแล้วก็ทริปนี้กันพร้อมแล้วไปกันเลยทริปดำน้ำทริปนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมความสวยงามใต้ท้องทะเลอันดามันใต้กันเช็คพอยต์หลักกลางทะเลของพวกเราก็คือหมู่เกาะ5ใหญ่หินแดงหินม่วงหมู่เกาะอดังลาวีเกาะหลีเป๊ะหินหมูสังและเกาะดอกไม้การเดินทางของพวกเราเริ่มต้นจากการลงเครื่องที่ภูเก็ตและต่อขึ้นเรือใหญ่จากท่าเรือชายฝั่งตอนกลางคืนเวลาตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วพวกเราขนของขึ้นเรือใหญ่และแยกย้ายไปตามห้องพักส่วนตัวเพื่อที่จะพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับไดฟ์แรกในเช้าวันพรุ่งนี้อันนี้คือห้องนอนของเราครับผมที่พักของเราค่อนข้างสะดวกสบายมากครับมีแอร์ด้วยไม่ต้องกลัวร้อนมีแขวนเสื้อด้วยโอเคนอน ล้างหน้าแปรงฟันยังครับผมทริปนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากระเป๋าเดินทางคอลเลคชันใหม่จากอเมริกันทัวริสเตอร์รุ่นไทการ์ดที่มาพร้อมกับระบบล็อก Extra Secure ระบบล็อก3 จุดทำงานร่วมกับ TSA Lock Double Wheels ล้อลื่นลากง่ายแข็งแรงแข็งสนุกทุกพื้นผิวในทุกไดฟ์ก่อนที่พวกเราจะลงดำน้ำเราจะมาฟังแผนการเดินทางใต้น้ำว่ามีจุดไหนที่สำคัญและเราจะมีโอกาสพบเจอสัตว์ทะเลหายากตัวไหนบ้างรวมไปถึงข้อควรระวังและความปลอดภัยจากครูโอ๊ตผู้สอนดำน้ำของพวกเราทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยครับเป็นไงเจอฉลามวาฬยังแต่ว่ายังไม่เจอแต่ว่าไดฟ์นี้แหละจะเจอจริงปะเพราะว่าใครบอกเพราะว่าชิดบอกคือทุกครั้งอะที่บอกว่าเจอยังแต่ถ้าพูดใส่กล้องเราจะเจอได้นี่เราจะเจอฉลามวาฬปะเจอทำไมเจอป่ะพี่นิวไม่เจอเฮ้ยเจอดิไม่เจอไม่เจอไฮไลเวอร์พี่เจมฮะเจอไหมฮะฉลามวาฬได้ไม่เจอหรอกครับเฮ้ยเจอยากเลยป้าเขาไม่เคยให้กำลังใจอะไรกันเลยอ่ะพี่บิ๊กเจอฉลามวาฬไหมได้นี้เจอครับเจออะไรครับน่าจะเจอดีอีกสักยอกSorry my friend okay 好难为你啊 Welcome to my channel Hi guys welcome to my channel Don't forget to comment like and subscribe to this video จัดท่ายังไงก็ได้นะครับแต่ขอให้เห็นฟินผมด้วยไอ้เจี๊ยบจะโชว์นะเจี๊ยบจะโชว์นะเรากลัวว่าลงไปแล้วเราจะไม่เห็นสีปากนะคะการดำน้ำของพวกเราคือการผจญภัยใต้ท้องทะเลกับเพื่อนๆกลุ่มของพวกเรามีทั้งหมด7 คนและมีครูฝึกคอยตามประกบเป็นไกด์นำทางให้กับพวกเราแต่ละคนก็จะมีจุดมุ่งหมายในการดำที่แตกต่างกันออกไปบางคนชอบสำรวจทะเลบางคนชอบค้นหาสัตว์ทะเลหายากบางคนก็ชอบความสวยงามของปะการังและบางคนก็ชอบการถ่ายรูปใต้น้ำนี่ผมเองไอ้แว่นแดงหางขาวที่พร้อมจะลงไปเล่นสนุกและเก็บภาพบรรยากาศใต้น้ำสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้าเอ๋ตอนนี้ก็หวานเองนะคะแว่นสีชมพูที่เลือกแล้วเลือกอีกเลือกกับพี่เกียร์เพราะว่ากลัวจะเด่นสู้พี่เกียร์ไม่ได้ส่วนเจ้านี่คือชิปปี้มองไกลๆยังรู้เลยครับว่าเป็นใครเพราะนางใส่หมวกพึ่งน้อยเด่นตะงาจนทุกคนต้องมีเหลียวมองกันบ้างเลยชิปปี้เป็นคนที่ลงไปดำตัวเปล่าไม่พบอะไรและพร้อมสนุกไปกับการสำรวจใต้ท้องทะเลนี่คือเจมส์มันลงดำน้ำพร้อมกับกล้องตัวโคตรจะใหญ่เธ
อบสำรวจปะการังครับและใช้เวลาไปกับการเก็บภาพสวยๆของปะการังตามจุดดำน้ำต่างๆมาฝากเพื่อนๆที่สำคัญลีลาการดำน้ำก็ไม่เบาเหมือนกันคนนี้คือพี่นิวพี่ใหญ่ของพวกเรายอมรับครับว่าพี่นิวถือว่ามีประสบการณ์เยอะที่สุดในกลุ่มของพวกเราเพราะลงดำมาแล้วกว่า400 dive ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดก็คงจะเป็น movement ของพี่นิวเพราะพี่เขาพริ้วแล้วก็กลมกลืนไปกับบรรยากาศใต้ทะเลมากๆคนนี้คือเจ๊โฟมเจ๊ใหญ่ของพวกเราลงมาตัวเปล่าและเพลิดเพลินไปกับการดำน้ำกับเพื่อนๆแต่ก็มีรูปสวยๆกลับไปนะครับคนสุดท้ายคือพี่บิ๊กเป็นอีกคนที่ลงดำพร้อมกับโกโปรคู่ใจของเขาแต่พี่แกเนี่ยมาสายฮานะครับไม่ว่าแต่ละคนจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปในการลงดำน้ำเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าท้องทะเลของไทยก็มีความน่าสนใจและความสวยงามไม่น้อยเลยในแต่ละครั้งที่ลงเรามีเวลาราวๆ45 นาทีในการลงไปสนุกจนหลายๆครั้งผมก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินผมอยากจะใช้เวลาอยู่ใต้ท้องทะเลให้มันนานกว่านี้สำหรับบางคนคงเป็นเรื่องที่น่ากลัวผมบอกได้แต่เพียงว่าถ้าเพื่อนๆได้ก้าวผ่านความกลัวนั้นเพื่อนๆก็จะมีประสบการณ์ที่ใครหลายๆคนไม่มีโอกาสได้เจอแน่นอนราวกับว่าเรากำลังผจญภัยอยู่อีกโลกใบหนึ่งโลกที่ปล่อยให้เรามีอิสระในการล่องลอยไปกับธรรมชาติใต้น้ำฝนตกหนักเล็กน้อยนะครับอากาศสภาพโตหนูได้นะซ้อมก็ได้โตแล้วข้างนอกไปรอดีกว่าการเดินทางครั้งนี้ทำให้เราได้พบกับเพื่อนใหม่ได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีและเก็บบันทึกไว้ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยพาตัวเองมาอยู่ท่ามกลางทะเลกับเพื่อนๆที่จะแชร์ความทรงจำดีๆไปพร้อมๆกันอันนี้คือที่พักของเรานะครับผม นี่ก็ผ่านไป2 วันแล้วจบไปทั้งหมด7 dive นะครับก็เหนื่อยแต่ว่าสนุกมากรับรองว่าพวกเราเนี่ยทั้ง2 คนทั้งน้องหวานและก็พี่แกนะครับตั้งใจจะลงไปเก็บภาพสวยๆขึ้นมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้รู้ว่าทะเลของประเทศไทยเนี่ยมันสวยขนาดไหนทริปนี้นะคะพูดเลยว่าเป็นทริปที่อันเซนเซอร์สุดๆเพราะอะไรเพราะว่าไม่แต่งหน้าเลยเราจะเวลาไหนไปแต่งหน้าเสร็จก็ลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็หัวเปียกแล้วก็ลงน้ำใหม่เอาเวลาไหนไปแต่งหน้าคะทริปนี้ก็จะหน้าสดๆนิดนึงนะการใช้ชีวิตบนเรือไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดเรามีห้องน้ำที่ดีและแม่ครัวประจำเรือที่พร้อมเสิร์ฟอาหารให้เราถึงวันละ3 มื้อและที่สำคัญผมขอยกนิ้วให้กับรสชาติอาหารเลยทุกเมนูอร่อยมากๆครับ
พอตกกลางคืน พวกเราก็มารวมตัวกันเล่นเกมก่อนนอน เกมที่มีชื่อว่า Werewolf โอ้ แม่คือเซียแจ็คคือบริการด ทริปนี้พวกเราก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้เพื่อนๆได้เจอประสบการณ์ใหม่ ถ้ามีโอกาสลองพาตัวเองมาอยู่กลางทะเลสักครั้งนะครับ เพราะผมเชื่อว่า ความสนุกกำลังรอคุณอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้กับพวกเรา เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ